ขอความสุขสันติพระเมตตาและความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่านพี่น้องมุสลิมีนพี่น้องมุสลิมาตที่เคารพรักทุกท่านบทเรียนจากหนังสือมัตลอุลบัดรัยน์วะมัจมุลบะฮรัยน์ของท่านอัชเชคมุฮัมมัดอิบนุอิสมาอีลดาวอัลฟะฎานีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ยังคงอยู่ในเรื่องท้ายๆเกี่ยวกับการถือศีลอดหน้าที่64บรรทัดที่12จากข้างบนบรรทัดที่12จากข้างบนTelah berkata oleh orang rahimahullah subhanahu wa ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumi fid darain amin ya rabbal alamin dan adalah kafarah yang tersebut ituและปรากฏว่ากัฟฟาระห์ค่าปรับที่จะมาลบล้างความผิดเนื่องจากการไปมีเพศสัมพันธ์ในช่วงเวลาของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนอกรอมฎอนไม่เกี่ยวนะถึงแม้จะเป็นบวชฟัรดูก็ตามอันนี้ก็ถือว่าเฉพาะรอมฎอนปรากฏว่ากัฟฟาระห์ก็คือค่าปรับหรือค่าทายหรือสิ่งที่จะมาปกปิดความผิดนั้นคำว่าปกปิดก็คือหมายความว่าปิดบล็อกความผิดนั้นไปอย่างtersebut ituซึ่งถูกระบุซึ่งถูกพูดถึงนั้นมีอะไรบ้างรายละเอียดก่อนหน้านี้พูดมาแล้วก็ค่อนข้างจะเรท18 บวกจำได้ไหมก่อนบวชเนี่ยพูดไปแล้วไอ้คนที่โดนเนี่ยใครไอ้ผู้ชายผู้หญิงไม่โดนแล้วก่อนหน้านี้เขาก็พูดถึงประเด็นนะเช่นตอนท้ายเนี่ย dan jika tertinggi perempuan atasnya และถ้าหากผู้หญิงนั้นอยู่ข้างบนผู้ชาย laki dengan tiada bergerak zakarnya โดยที่ซะกัตของผู้ชายนี่ไม่ได้เคลื่อนไหวผู้หญิงจัดการหมดเรียกว่าผู้หญิงข่มขืนผู้ชายโดนกัฟฟาระห์ป่ะลืมจำไม่ได้ไม่โดนพี่น้องไม่มีกัฟฟาระห์tiada wajib kafarah ไม่วาญิบต้องเสียกัฟฟาระห์ karena tiada perbuatan daripadanya เพราะไม่มีการกระทำอันใดเกิดขึ้นจากฝ่ายชายหรือลากีมันเป็นเรื่องของผู้หญิงก็จัดการทำเสร็จเรียบร้อยdan adalah kafarah yang tersebut itu และปรากฏว่ากัฟฟาระห์ที่ถูกระบุถูกกล่าวถึงนั้นคืออะไร merdeka seorang sahya yang mukmin merdeka ทำให้เป็นไทยแก่ตนทำให้เป็นเสรีชนทำให้มีเอกราชนะไอ้คำว่า merdeka ทำให้มีเอกราชก็คือปลดแอกทำให้มีเอกราชเช่นpetani merdeka ทำให้ปัตตานีมีเอกราชปัตตานีเนี่ยคือความหมายคำที่เขาใช้เนี่ย merdeka ถ้าเป็นคนเขาเรียกทำให้มีเอกราชในนี้ก็คือเป็นคนที่เป็นไทยแก่ตนเป็นเสรีชนไม่เป็นทาสนะ merdeka
seorang sahaya การปล่อย seorang sahaya ทาสคนหนึ่งให้เป็นไทยเป็นเสรีชนทาสที่ว่าเนี่ยต้องเป็นผู้ศรัทธายังมุมินทาสผู้นี้ต้องเป็นทาสที่เป็นมุมินจะไปปล่อยทาสกาเฟรนั้นถือว่าไม่ซ้อนะในเรื่องกัฟฟาเราะห์กอลูฮูอิตกุรากะบะตินในบาจุรีบอกว่าไอ้คำกล่าวของมุซันนิฟที่บอกว่าปล่อยต้นคอให้เป็นไทยปลดปล่อยต้นคออิตกุรากะบะตินรากะบะคือต้นคอเนี่ยไออิอ์ตะกุรากะบะติอับดินเอาอะมะตินคือการปล่อยต้นคอของทาสหรือทาสีก็คือทาสผู้หญิงฟัลมุราดุบิรรากะบะติอัรรอกีกไอต้นคอในภาษาอาหรับเนี่ยหมายถึงทาสรอกีกฟาฮัวมินอิตลากิลจุซอีอะลัลกุลลิในด้านบะลาฆะห์เนี่ยเขาถือว่าเป็นการใดเรียกบางส่วนบ่งถึงทั้งหมดในร่างกายอย่างสัตว์เนี่ยเราเรียกเป็นหัวแพะกี่หัววะเรียกเป็นหางกี่หางวะอีกอรอูฐกี่หางจริงๆเรียกอูฐทั้งตัวนั่นแหละไม่ใช่แค่หางตรงนี้ก็ต้นคอในบางส่วนของร่างกายทั้งหมดเรียกบางส่วนแต่หมายถึงทั้งหมดเหมือนในกุรอานบอกว่าละตุลกูบิไอดีกุมอิลัตตะฮลุกะอย่าโยนมือของพวกท่านทั้งหลายไปสู่ความวิบัติอย่าโยนมือความหมายก็คืออย่าโยนทั้งตัวนั่นแหละไม่ใช่แค่มือภาษานี่เรื่องภาษากอลูฮูมุมีนะคำกล่าวของมุซันนิฟบอกว่าอิตกุรากะบะตินมุมินะตินปล่อยทาสที่ว่าเนี่ยมุมีนะต้องเป็นทาสที่มีอีหม่านนะไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นอะไรต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นพอแล้วว่ามุมีนะนี่ต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียวไม่ใช่ผู้ชายก็ได้เด็กก็ได้ฟาลาตุจซิอุลกาฟิรอตุหญิงที่ไม่ใช่มุสลิมนั้นใช้ไม่ได้เอาหลักฐานมาจากตรงไหนหลักฐานหะดีษจาริยะห์เคยได้ยินไหมที่เขาเอามาเถียงกันที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามทาสหญิงคนหนึ่งว่าไอนัลลอฮ์อัลลอฮ์อยู่ไหนแล้วก็ทาสหญิงมันบอกฟิสซามะไอ้คำว่าฟีบิมานาอาลาหรือซามะบิมานาอูลูอัลลอฮ์อยู่เหนือสิ่งที่สูงสุดอะไรที่มันสูงขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกซามะอะไรที่มันสูงขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกซามะไม่ได้แปลว่าอัลลอฮ์เนี่ยอยู่ในก้อนเมฆนั่นสูงสุดนะว่ามันอันน่ะแล้วฉันเนี่ยเป็นใครอันตะรอซูลุลลอฮ์ท่านคือรอซูลุลลอฮ์แล้วนบีก็บอก กับมุอาวิยะห์อิบนุลฮะกัมอัสซุลามีบอกว่าอาติกฮาจงปล่อยนางฟะอินนะฮามุมินะตุนก็นางนั้นเป็นมุมินะห์หะดีษอยู่ในซอฮีฮ์มุสลิมอิหม่ามอับดุลเราะห์มานอัศบุนีเราะฮิมุลลอฮ์ซึ่งเป็นอุลามะใหญ่ในมัซฮับชาฟีอีบอกว่าอิหม่ามชาฟีอีเราะฮิมุลลอฮ์อาศัยหะดีษในซอฮีฮ์บุคอรีนี้มาอ้างว่าเงื่อนไขที่จะซ่อนในการปล่อยทาสต้องเป็นมุมินเอาหะดีษต้นไหนมาเป็นหลักฐานก็ไอ้ต้นที่ย้ำกันเนี่ยสกรรมกันซะจนกระทั่งไม่เหลือไอ้ต้นที่บอกว่าโอ้โหหะดีษนี้มุตริบหะดีษนี้มันใช้ไม่ได้จะมาถามอย่างนั้นอย่างนี้หลอกกันนัวไปหมดจนกระทั่งหมดความชอบในการเป็นหลักฐานหรือบ้างก็บอกว่า
ใช้เป็นหลักฐานเฉพาะเรื่องชะรีอะห์เท่านั้นอากีดะห์เป็นหลักฐานไม่ได้เอาว่าไปนะว่าฟีบาดินนุซักซาลีนะซาลิมาตินมินัลอุยูบิอิลาอาคิริฮิในบางนุสคอเนี่ยนะในบางนุสคอเนี่ยบอกว่าเป็นมุมินอย่างเดียวไม่พอนะซาลิมาตินมินัลอุยูบปลอดจากข้อบกพร่องไอ้ข้อบกพร่องที่ว่าเนี่ยคือข้อบกพร่องอะไรล่ะอัลมุดิรรติบิลอามัลิวัลกัสบีที่มันส่งผลร้ายต่อการปฏิบัติการประกอบสัมมาอาชีพธาตุที่ว่านี่ต้องเป็นธาตุที่สมบูรณ์ไม่ใช่ธาตุที่พิกลพิการทำงานทำการไม่ได้อย่างนั้นก็ฟาลาตุจิซิอุลมาอิบะตุธาตุที่มีตำหนิไม่ซ้อไปปล่อยธาตุแบบนี้ไม่ซ้อต้องคัดหน่อยต้องคัดต่อมาyang sejahtera daripada aib yang mencalakan dengan pekerjaannya seorang sahya คือทาสคนหนึ่งที่ว่าเนี่ยยังมุมินเป็นมุมินยังsejahteraซึ่งปลอดภัยคำว่าปลอดภัยในที่นี้ก็คือปลอดหรือปราศจาก daripada aib จากบรรดาข้อตำหนิทั้งหลายaibก็ทับศัพท์มาจากคำว่าเอบในภาษาอาหรับนะทีนี้ไอ้ข้อตำหนิที่ว่าเนี่ยขนาดไหนยังmencalakan dengan pekerjaannyaนะซึ่งมันทำให้มีข้อตำหนิเป็นที่ตำหนิดังนั้นpekerjaannyaด้วยการกระทำงานของธาตุนั้นปรากฏว่าเป็นโรคอะไรพาร์กินสันกระตุกสั่นเป็นมุฮัมมัดอาลีเขาบอกให้มึงไปสายไม้หน่อยเว้ยให้ธาตุไปสายไม้สายไม่จบพี่น้องสายไม่ได้มือมันสั่นใช่ไหมบอกให้มึงไปเลื่อนหน่อยเลื่อยหน่อยไปเลื่อยใช้เลื่อยก็ทำไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยนะมันส่งผลร้ายหรือทำให้งานการเนี่ยมีตำหนิอย่างนี้มันก็ไม่เป็นประโยชน์แล้วนะแล้วไม่ซ้อด้วยsama ada laki-laki atau perempuan atau yang kecil เสมอกันไม่ว่าจะเป็นชายหรือเป็นหญิงหรือเป็นเด็กก็ได้ไม่มีปัญหาขอให้สมบูรณ์ก็แล้วกันนี่ข้อที่หนึ่งคือต้องปล่อยทาสมีไหมปัจจุบันจะไปหาซื้อที่ไหนตลาดโรงเกลือเนี่ยจะไปดูทาสที่ตลาดโรงเกลือหน่อยเว้ยมีไหมจะเสียกัฟฟาเราะห์ดันไปนอนกับหมออิมะตัวอิแม่ช่วงเวลากลางวันเดินบวชไม่ฉลาดไม่เรียนหนังสือเพราะถ้าเรียนหนังสือก่อนหน้านี้เขาบอกแล้วมึงจะไม่โดนข้อปรับข้อนี้มึงก็แก้บวชซะก่อนที่มึงก็แก้บวชทำให้บวชเสียไปซะก่อนก็เท่านั้นแหละก็ไม่โดนแล้วกัฟฟาเราะห์เนี่ยก็รู้ว่ามันทนไม่ไหวแล้วมึงกินน้ำไป3 อึกพอจบไอ้ทีนี้จะทำอะไรกันก็ทำไปเพราะในขณะที่ทำเนี่ยมันเสียบวชไปแล้วเข้าใจป่ะมันก็ไม่โดนแล้วสิปล่อยทาสเนี่ยไม่ต้องไปหาแล้วรุ่นนี้จะไปหาที่ไหนลงวะจะซื้อทาสกันที่ไหนหรือประเทศซีเรียกับอิรักที่ว่าไอ้พวกไอซิสมันอยู่ไอซิสมันจับคนเป็นทาสขายกันอยู่ในตลาดนะทำได้ไหมอะไรอย่างนั้นน่ะมันก็ไม่ใช่ทาสเพราะมันเป็นเสรีชนมันเป็นคนที่เป็นเสรีชนถูกไอ้พวกนี้จับไปขายนะไปกินราคาของคนที่เป็นเสรีชนซึ่งถูกขายเป็นทาสนี่บาปใหญ่นั่นนี่นะต่อมา maka jika tiada kuasa ดังนั้น jika tiada kuasa ถ้าหากว่าไม่สามารถฟาอิลลัมยะจิตดังนั้นถ้าหากเขาไม่พบมันหากลับไปที่ธาตุ
ไอลัมยาจิดิรรกอบะตะฮิสซันเขาไม่พบต้นคอก็คือธาตุแบบประสาทสัมผัสเช่นไม่พบในระยะไหนฟีมาซาฟาติลกัสรีในช่วงระยะทางของการละหมาดกอซอดหาธาตุไม่ได้เอาชะรอันหรือไม่พบธาตุโดยหุกุมชะเราะห์กะอัลลัมยักดิรอะลาธะมันิฮาซาอิดันอะลามายะฟีบิมุมัววินิฮิบะกียะตัลอุมริลกาลิบเขาบอกว่าไม่พบหรือไม่มีความสามารถตามหลักชะเราะห์นั้นก็คือการที่เขาไม่สามารถจะหาราคาของธาตุนั้นมาได้อันเป็นราคาที่มันเกินกว่าสิ่งที่เขาจะนำมาใช้ในการใช้จ่ายเป็นโสหุยในช่วงอายุไขที่เหลืออยู่นะแปลว่าไม่มีปัญญาจะไปหาซื้อมีแต่หาซื้อไม่ได้เพราะอะไรไม่มีความสามารถนะยากจนนะเขาบอกmaka jika tiada kuasa ดังนั้นถ้าว่าเขาไม่สามารถมาก็จาวบ jika หุกมออกตรงนี้ maka wajib atasnya puasa 2 bulan berturut-turut ก็จำเป็นเหนือผู้นั้นไอ้คนที่ไปกินข้าวต้มกลางวันเนี่ยงาตัวนี้อะไรละวาจิบนะปัวซอ2 bulan การถือศีลอด2 เดือน2 เดือนที่ว่านี่เดือนอะไรเดือน2 เดือนที่ว่านี่คือ2 ฮิลาลฟาซิยามุชาฮะรัยนี่ก็ถือศีลอด2 เดือน2 เดือนที่ว่าเนี่ยไอฮิลาลไลนี่ดูเดือน2 ครั้งอินินตอบะกะอาวลุซิยามิฮิอะลาอาวลิฮิมาถ้าหากว่าไอการถือศีลอดตอนแรกของเขามันไปสอดคล้องประจวบเหมาะกับตอนแรกของ2 เดือนดังกล่าวก็นับไปเลย2 ฮิลาล2 เดือนวะมาลุมอันนัชชะฮะรัยนีกัยรุลยอมิลลซียะกฎีฮิอะนิลยอมิลลซีอัฟซะดะฮูและเป็นที่รู้กันนะว่าไอ้2 เดือนเต็มที่ว่าเนี่ยไม่นับรวมวันซึ่งเขากอฎอเขาจะต้องกอฎอจากวันที่เขาเสียในวันนั้นแปลว่าไอ้วันที่เขากินข้าวต้มกลางวันน่ะวันนั้นน่ะอันนั้นน่ะต้องบวชนะเพราะเป็นกอฎอวันนั้นน่ะมันฟาวไปแล้วจะกินน้ำก่อนกินน้ำหลังอะไรไม่เกี่ยวอันนั้นด้วยนะต้องบวชนะส่วนกัฟฟาเราะห์นี้ก็คือ2 เดือนเต็มที่ว่านั้นนะ2 ฮิลาลberturut-turut ซึ่งติดต่อกันมุตะจาบิไอนี่2 เดือนที่ติดต่อกันไอมุตะวาลีไอนี่มูวาลาดแปลว่าอะไรต่อเนื่องกันตุรดนะมาก็ถ้าว่าติดต่อกันเนี่ยมาก็ฟาซีฮะก็ได้มาก็อิสตินาฟิยะบายานียะก็ได้maka jika berbuka ia pada 1 hari ดังนั้นถ้าหากเขาผู้นั้นเนี่ยberbukaไปเปิดบวช pada 1 hari ในวันหนึ่ง jika lau dengan uzurใน1 วันเนี่ยเขาดันไปเปิดบวช2 เดือนติดต่อกันนะถ้าตีว่าเดือนมันครบก็คือ30หรือ29 คูณ 2หรือ29 บวก 30แล้วแต่ jika lau dengan uzur ถึงแม้ว่าที่เขาเนี่ยเปิดบวชจะด้วยกับอุซรseperti masafir เช่นเดินทางไกล atau sakit หรือสาเกะป่วยไม่สบาย sekalipun ก็ตามที
นะเช่นบวชมาได้25 วันแล้วดันเดินทางก็ไม่บวชวันนั้นเพราะเดินทางไงออกเดินทางตั้งแต่ตี 3อันนี้ไม่บวชได้แต่ถ้าเดินทาง3 โมงเช้านี่ต้องบวชนะอันนี้ก็พูดไปแล้วเรื่องนี้นะไอการเดินทางมันเกิดขึ้นก่อนการบวชอย่างนี้ไม่ต้องบวชได้แต่ถ้าการเดินทางมันไปเกิดขึ้นหลังการบวชแล้วเข้าสู่สภาพของผู้ถือศีลอดแล้วนี่อยู่ดีๆจะไปเลิกนั้นไม่ได้นะยกเว้นบวชสุนัตถ้าเป็นบวชสุนัตน่ะได้เช่นบวชสุนัตวันจันทร์วันพฤหัสบวชไปได้3 โมงเช้าปรากฏว่าไงพวกมาชวนไปเที่ยวบางแสนไอตอนนั้นก็ยังไม่นั่นหรอกปรากฏพอเราไปนั่งสั่งกุ้งสั่งหอยมาแล้วกูแก้โดยเว้ยอย่างนี้ได้ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเป็นฟัรดูนี่ไม่ได้เขาบอกว่าดังนั้นถ้าหากว่าเขาได้เปิดบวชใน1 วันหรือวันหนึ่งสาตุฮารีถึงแม้ว่าการเปิดบวชนั้นจะด้วยการอุดรด้วยการมีอุปสรรคเช่นการเดินทางหรือการเจ็บป่วยสกาลิโปนก็ตามทีปุตุสละจาวาบจิกาหุกมมองตรงนี้ขาดแล้วก็ขาดแล้วถือว่าขาดแล้วปุตุสละberturut-turutnya การปฏิบัติต่อเนื่องการถือศีลอดต่อเนื่องของเขาเนี่ยขาดแล้วเมื่อขาดแล้วเป็นไงdan wajib dimulai puasa pula pula daripada awalnya และวาญิบที่การถือศีลอดนั้นดิมุลอยจะถูกเริ่มต้นปุละอีกครั้งหนึ่ง daripada awalnya นับตั้งแต่วันที่1ของมันไล่ไปเลยนะก็แปลว่าดันไปเปิดบวชสักวันหนึ่งเรียบร้อยนะนับใหม่นะต้องเบิร์ตูรถนี่แหละปัญหามันจะยุ่งมันจะทำไม่ได้ฟาลาอัฟตอรยามันก็หากว่าเขาเนี่ยนะอิฟตาร์ก็คือไม่ถือศีลอดวันหนึ่งเนี่ยตัวแท้มาจากตรงนี้อยู่ในบาจูรีว่าแล้วบิอุดรินถึงแม้ว่าจะด้วยการมีอุดรก็ตามกาซาฟารินวามารอดินเช่นการเดินทางการเจ็บป่วยอิงกอตอัตตาบูไอตตาบัวเบิร์ตุรดนั้นนะอิงกอตาก็ขาดตอนแล้วว่าวาจับัลอิสตินาฟูแล้วก็วาจิบที่จะต้องอิสตินาแปลว่าเริ่มกระทำใหม่ฟายูอีดุสซามามินอาวลิฮีนะดังนั้นเขาก็จะต้องหวนกลับไปถือศีลอดใหม่นับแต่ต้นของมันวะลาบิอิฟตาริลยามิลอาคิรถึงแม้ว่ามันจะขาดตอนด้วยกับการไม่บวชในวันสุดท้ายก็ตามทีปรากฏว่าไอเดือนนั้นนะมี29 วันพอถึงวัน29บวชไปได้ยัน3 โมงเย็นดันไปเปิดบวชมันจะจบอยู่แล้วเรื่องน่ะมันจะจบอยู่แล้วเหลวเลยพี่น้องหมดทั้งกระบี่เริ่มใหม่นะค่าปรับตัวเนี่ยมันยากทำยากนะถึงแม้คนนั้นจะเป็นคนร่างกายสมบูรณ์จะเป็นคนหนุ่มยิ่งคนหนุ่มยุ่งทิมก็ลำบากอีกนะทีนี้พอเราเป็นคนแก่ล่ะบวช2 เดือนติดต่อกันก็อัลลอฮ์รอมฎอนนะงอนแงนจะไม่รอดอยู่แล้วจะไปบวชกัฟฟาเราะห์2 เดือนติดต่อโดยไม่ขาดกันเลยนี่ยิ่งนักใหญ่เลยไอ้นี่เรื่องวาญิบเรื่องจำเป็นนะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นเรื่องสุนัตก็อย่าหางานนี่ก็ต้องขอย้ำอย่าหางานไงอัลลอฮ์ถ้าลูกฉันสอบติดแล้วก็ฉันจะบวชเลย15 วันติดต่อกันหางานเอาวันเดียวก็ได้3 วันพอแล้วนะไปบนอย่างนี้เดี๋ยวลำบาก15 วันติดต่อกันแล้วทำไม่ได้ล่ะบางคนนักเขาไปเอกสาวว่ามันจะขึงขังหน่อยจะได้เต็มที่
ถ้าลูกฉันสอบติดหรือว่าฉันขายที่ได้เที่ยวนี้แล้วกันนะถ้าเที่ยวนี้ขายที่กันได้หมดยกผืนแล้วนะฉันจะบวชเลย3 เดือนติดต่อกันนี่หางานแล้วก็อยากจะขายที่ให้ได้อยากจะให้ลูกติดนะบวชสุนัตไปเลย3 เดือนขาดก็ได้ไม่ขาดก็ได้เพราะไม่ได้ตั้งเงินไขบวชไปเลย3 เดือนของดีทำไปเถอะสุนัตนะแล้วก็ตะวัสสุนอ้างเป็นสื่อด้วยการบวชสุนัต3 เดือนนั้นนะเพื่อให้อัลลอฮ์ตอบรับดุอาให้การงานของเราสำเร็จเสร็จสิ้นลูกสอบติดที่ดินก็ขายได้กลับกันเห็นไหมไอ้บวชสุนัตเนี่ย3 เดือน 3 วันไอ้นี่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แล้วเราก็เอาอิบาดัตตรงนี้ที่เป็นสุนัตเนี่ยเอามาอ้างในการขอดุอาให้อัลลอฮ์รับดุอาของเราเรียกตะวัสซุลด้วยกับอามันที่ซอเลห์ส่วนไอ้บวช3 เดือนที่ว่านั่นนะเดิมมันก็ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะถ้ามีความสามารถแต่ปรากฏว่าไงไปตั้งแง่กับอัลลอฮ์ไงไปตั้งแง่กับพระองค์ไงว่าถ้าเห็นไหมมีคำว่าถ้าลูกฉันสอบติดแล้วก็ฉันจะบวช3 เดือนตกลงถ้าเกิดมันสอบไม่ติดแกก็ไม่บวชสินะอัลลอฮ์ก็รับไงได้ตามที่นาซัดเอาไว้สอบติดเพื่ออะไรเพื่อจะดัดสันดานไอ้ขัวนี่100 วันพันปีไม่บวชเอาเรื่องนี้มาอ้างดีนักมึงต้องบวชแล้ว3 เดือนติดต่อกันงานเข้าเลยเห็นไหมถ้าเข้าใจเรื่องดีเนี่ยเราก็จะไม่สร้างความลำบากให้กับตัวเราสั่งกันไว้นะที่มาแล้วมาสะเลาะแบบนี้แหละก็ลำบากจริงๆไอ้เรื่องจะแก้บนมันต้องถูกต้องตามหลักการของศาสนาบางคนเป็นมุสลิมดีๆเสือกไปบนว่าถ้าเที่ยวนี้ได้แล้วก็ฉันจะวิ่งรอบพระอุโบสถหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราไปยุ่งอะไรกับเขาใช่ไหมหางานดูต่อmaka jika tiada kuasa puasa dengan sebab hasil masyaqqah ดังนั้นถ้าหากว่าไม่สามารถถือศีลอดฟะอิลลัมยัสตะติอซอมะฮามุตะจาบิอัยก็ถ้าหากว่าเขาไม่สามารถถือศีลอด2 เดือนติดต่อกันนั้นได้บิอัลลัมยัสตะติอซอมะฮูมาอัสลันโดยการที่เขาไม่สามารถจะถือศีลอด2 เดือนติดต่อกันนั้นได้เลยมันไม่ได้อยู่แล้วมันไม่ไหวอยู่แล้วก็บอกแล้วว่ารอมฎอนงอนแงนอาวิสตาตออาซอมะฮูมามุตะฟัรริกัยนี่หรือเขาสามารถจะถือศีลอด2 เดือนนั้นได้แต่มันไม่ใช่มุตะจาบิอัยนี่แปลว่าต่อเนื่องกันติดต่อกันไม่ขาดกันเลยมันเป็น2 เดือนที่มุตะฟัรริกัยนี่แยกกันได้แค่ช่วงท้ายช่วงกลางช่วงหัวอะไรเงี้ยมันไม่ต่อเนื่องกันไม่ติดต่อกันกระจัดกระจายมารวมกันแล้วได้ประมาณ2 เดือนอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ว่ามานาอาดามิสติตาอติฮีอาดามุกุดรติฮีไอความหมายที่ว่าเขาไม่มีความสามารถเตียดากัวซอในทีเนี้ยก็คือเขาไม่มีความสามารถอิสติตาก็คือกัวซออันนั่นแหละกุดเราะห์tiada daya upayaไม่มีความสามารถลิฮุซูลิมัชักกะติลละหูอันเนื่องมาจากเกิดความลำบากสำหรับเขาลาตุฮตามาลูอาดะตันซึ่งความลำบากที่ว่านี้ไม่อาจจะถูกแบกรับได้ตามอาดัตนี่โอ้โหเกินกำลังแบกไม่ไหววะลาลิชิดดะติลกุลมะติไอลิชิดดะติลฮาจติลิลจิมาอถึงแม้ว่ามันจะเป็นความรุนแรงของความต้องการในเรื่องการจิมะก็ตามเขาก็จัดอยู่ด้วยนะเนี่ยนะ
maka jika tiada kuasa puasaดังนั้นถ้าหากว่าเขาไม่สามารถถือศีลอดดังนั้นซะบับฮาซิลมัชชักกะด้วยเหตุของการเกิดความยากลำบากมัชชักกะyang tiada tertanggung pada adat ซึ่งจะไม่ถูกแบกรับตามอาดัตตามจารีตประเพณีคือโดยอาดัตแล้วถือว่าแบกไม่ไหวหุกมเป็นไงjawab jika hukum waktu ini maka wajib atasnya ก็จำเป็นเหนือเขาผู้นั้นจำเป็นเหนือเขาผู้นั้นฟาอิตอามุซิตีนะจำเป็นเหนือเขาผู้นั้นคืออะไร memberi 60 cupok makanan การที่เขานั้นจะต้องให้60 จุปะ60 มุด60 มุดนะ1 มุดก็เท่าไหร่6 ขีดหรือ7 ขีดนะจุปะเนี่ยเป็นจุปะอะไรมือกานันไม่ใช่ช็อกโกแลตนะไม่ใช่ให้ช็อกโกแลตมือกานันอาหารต้องเป็นข้าวและเป็นข้าวที่เรากินด้วยนะต้องเป็นข้าวที่เรากินเสาให้เราก็ให้เสาให้เรากินมะลิเราก็ให้มะลิเรากินข้าวขาวก็ให้ข้าวขาวนะไม่ใช่ว่าเราเนี่ยกินข้าวดีๆนี่แหละแต่ปรากฏเอาข้าว10 ปีไปให้เขาอันนี้ไม่ควรนะพี่น้องนะไม่ควรนะเอาข้าว10 ปีไปให้เขาเนี่ยคือที่เรากินเนี่ยเรากินหรือเปล่าละข้าว10 ปีเนี่ยเรากินหรือเปล่าถ้าเราไม่ได้กินก็อย่าไปออกให้อย่างนี้กับเขานะไม่ได้นะยิ้มกันมันเพราะมันมีเรื่องอะไรอ่ะยิ้มมีเรื่องอะไรที่ฉันว่านี่ว่าตามเนื้อเลยนะเขาไม่ให้ปนกันไอ้ของจะทำซอดาก้อนเนี่ยอย่าไปเอาปนของดีกับของไม่ดีไปปนกันจนกระทั่งอะไรจนกระทั่งแม้ตัวพวกท่านเองก็เบือนหน้าหนีไม่หันมองไปว่ารับหูหลับตาให้ชาวบ้านเข้าไปตัวเองยังแทบจะยังไม่มองเลยของจะทำซอดาก้อไอ้นี่เรื่องกาฟาเราะห์ต้องเป็นของดีนะยังเมื่อมาดอนี้ปะดาฟิตเราะห์ซึ่งมันทำให้พอเพียงในซากาตฟิตเราะห์แปลว่าไออาหารที่ว่าเนี่ยคุณสมบัติเช่นเดียวกับซากาตฟิตเราะห์เพราะมันเป็นเรื่องข้าวให้ใครละที่ว่าเนี่ย60 จุปะakan 60 fakir atau miskin แก่60 คนที่เป็นฟากีรหรือมิสกีนนะฟากีรหรือมิสกีนก็ได้คำว่าฟากีรกับมิสกีนเนี่ย2 คำเนี่ยบางทีอิบารัตใช้คำเดียวกันแต่ความหมายแตกต่างกันบางทีความหมายเดียวกันแต่ใช้คนละอิบารัตคำว่าฟากีรกับมิสกีนนี้เขาเรียกเมื่อมันรวมเมื่อมันแยกมันก็รวมเมื่อมันรวมมันก็แยกเวลาเราพูดถึงฟากีรเนี่ยมันรวมฟากีรเฉยๆนะรวมมิสกีนไปด้วยเวลาเราพูดถึงมิสกีนเฉยๆมันรวมฟากีรไปด้วยไอ้นี่เขาเรียกเวลามันแยกมันรวมกันแต่เมื่อมันมารวมกันมันก็จะแยกว่ากล่าวทั้งฟากีรและก็มิสกีนเอามากล่าวคู่กันเลยไอ้ลักษณะอย่างนี้เขาเรียกเมื่อมันรวมมันก็แยกฟากีรก็หมายถึงอะไรก็ว่าไปมิสกีนก็ว่าหมายคือนักวิชาการเขาเถียงกันนะฟากีรเนี่ยวันหนึ่งมันอยากจะได้สัก100แต่ปรากฏมันหาได้ประมาณสัก30 บาทส่วนมิสกีนเนี่ยวันหนึ่ง100 บาทเนี่ยมันหาได้ประมาณสัก70ตกลงใครแย่ใครฟากีรแย่กว่ามิสกีนก็ดีขึ้นมานิดนึงแต่มัธยับอื่นนอกเหนือจากมัธยับชาฟีว่าไงกลับกันฟากีรดีกว่ามิสกีนแย่กว่าสลับกันเขาเถียงกันนะต่อมาฟาอิตอามุซิตินไอตัมลีกูซิติน
ให้เนี่ยให้อาลาซาบิลิตัมลีกให้เนี่ยให้ขาดนะพี่น้องนะเวลาให้กับเขาเนี่ย60 คนเนี่ยให้อาลาวะจิตัมลีกก็คือเป็นการให้กรรมสิทธิ์ยกกรรมสิทธิ์ได้เลยเขาจะเอาข้าวนั้นไปขายเอาไปกินเอาไปอะไรก็เรื่องของเขาเหมือนกับหนังกุรบานเนี่ยใกล้จะถึงฤดูเนี่ยถ้าให้ไปแล้วนะให้อาลาวะจิตัมลีกคือให้อะไรให้บนประเด็นของการให้มีสิทธิ์ครอบครองขาดไปเลยอย่างนี้เขาจะเอาไปขายก็ไม่ต้องไปตามถ่ายคืนนะพี่น้องนะหรือตามไปถ่ายคืนจตุจักรนู่นไม่ใช่เรื่องทีมันไปขายตลาดโรงเกลือเราก็ต้องขึ้นรถตามไปดูไงไปเอากลับมาเด้อใช่หรือเปล่ามันก็ต้องดูประเด็นวะไลซัลมุราดุอัยยะจัลซาลิกะตออามันเป้าหมายไม่ได้หมายความว่าทำให้เป็นอาหารก็คือมาปรุงวายุตอิมุฮุมอียาฮูแล้วเอาอาหารนั้นไปเลี้ยงเป็นอาหารไอ้คำว่าตออามในที่นี้อิตอามเนี่ยไม่ได้แปลว่าทำบุญเลี้ยงนะจุเปาะมาการนั้นนะแปลว่าให้ข้าวสารให้วัตถุดิบในการทำอาหารฟาลากัดดาฮุมเอาอัชชาฮุมลัมยักฟีดังนั้นถ้าหากว่าเขาเลี้ยงข้าวกลางวันหรือเลี้ยงข้าวเย็นดินเนอร์ไปจองนู่นเลยจันเซียวลัมยักฟีไม่พอเพียงแปลว่าไม่ซ้อใช่ไม่ได้ในบ้านเราเนี่ยบางทีจะจ่ายกัฟฟาเราะห์นี่อาศัยเชิญคนมา60 คนทำอาหารให้เลี้ยงไม่พอนะจ๊ะผู้กรมไม่ใช่เป้าหมายวะลายะจูซุอิฏอามุกัฟฟารติฮิลิอิยาลิฮิและไม่อนุญาตในการเอากัฟฟาเราะห์ของเขาไปเลี้ยงเป็นอาหารให้แก่คนที่เขาจำต้องจ่ายนะฟะกอเลี้ยงดูใครอ่ะเมียเขาลูกเขานะจ่ายกัฟฟาเราะห์โดยการเลี้ยงอาหารหรือออกอาหารจุเปาะนั้นให้แก่ลูกได้ไหมไม่ได้เพราะอุกมตรงนี้กัดซากาวาตวะซาอิริลกัฟฟาราตเหมือนกับซากาตนั่นแหละซากาตเราเนี่ยเราเป็นสามีเอาซากาตไปให้เมียได้ไหมไม่ได้ทำไมอ่ะเพราะเมียเราเป็นบุคคลที่อาลามันนะบุคคลที่อะไรการจ่ายนาฟะกอนั้นน่ะมันวาญิบจำเป็นเหนือคนคนนั้นนาฟะกอของภรรยาเนี่ยใครจำเป็นต้องจ่ายสามีเนี่ยมีหน้าที่ต้องจ่ายนาฟะกอดังนั้นเมื่อจำเป็นจะต้องจ่ายนาฟะกอก็ให้จ่ายนาฟะกอค่าเลี้ยงดูไปจะเอาซะกาตของตนไปจ่ายให้กับเมียนั้นไม่ซอลูกที่มันอยู่กับเราไม่ได้ออกเรือนไม่ได้ทำงานทำการมันอยู่กับเรายังเล็กๆอยู่รู้ว่ามันพิกลพิการเป็นไงใครต้องเลี้ยงเราเด้เอาซะกาตไปให้มันได้ไหมไม่ซอเอาไปให้เนี่ยได้แต่ไม่ซอบางคนก็เลยถามต่อไปว่าอ้าวแล้วถ้าเมียล่ะนะเมียจะให้สามีได้ไหมสามีเป็นคนจนหรือสามีเนี่ยไปรับหนี้ชาวบ้านเขาไว้หนี้สินล้นพ้นนะหรือสามีเนี่ยเป็นอาแมนเป็นเจ้าหน้าที่ก็ถือว่ามีสิทธิ์กิน1 ใน 8ได้ไหมอันนี้ได้เพราะอะไรเพราะภรรยาไม่วาญิบต้องจ่ายนะฟะกอเลี้ยงสามีไอ้สตุงสตังนะผัวต้องทำเลี้ยงเมียไม่ใช่เมียไปทำเลี้ยงผัวเข้าใจป่ะนะต่อมามิสกีนันเอาฟะกีรันจะเป็นคนมิสกีนหรือคนฟะกีรลิกุลลิมิสกีนินมุดดุนสำหรับมิสกินแต่ละคนนั้น1 มุดไอมิมมายุจซิอูฟีซะดะกะติลฟิตรีหมายถึงเป็นส่วนหนึ่งจากสิ่งที่ซอทำให้ใช้ได้ในเรื่องการออกซะดะกอฮ์ฟิตรซะกาตฟิตรไออัลลซีฮุวะกอลิบุกูติฮินะกูติบะลาดิฮิหมายถึงด้วยกับอาหารหลักส่วนใหญ่ในบ้านเมืองของเขามินัลอักวาติซาบิกอติฟิซะกาติลฟิตรจากบรรดาอาหารหลักที่กล่าวมาก่อนแล้วในเรื่องซะกาตุลฟิตรก็บรรดาก็คือข้าวสารนะแต่ต้องเป็นข้าวที่ดีว่างั้นเถอะเรากินดีเราก็ออกดีกว่าได้
แต่ว่าออกเร็วกว่านี่เราก็เร็วอ่ะนี่ออกไหมล่ะต่อมาakan 60 fakir atau miskin ให้ออกในแก่กี่คน60 fakir หรือมิสกีนtiap seorang satu cupok นะทุกแต่ละคนนั้น1จุปะเพราะต้องออกทั้งหมด60จุปะนะ1มุดก็จ่ายไปmaka jika lamah iya maka อัตฟกลับไปตัวหน้าดังนั้นถ้าหากว่าอียอเขาเนี่ยลามอก็คือเตียดากัวซอเขาไม่มีความสามารถ daripada sekaliannya จากทั้งหมดนั้นหมายความว่าจาก3ข้อนั้นจาก3ข้อนั้นเนี่ยมีอะไรล่ะ1อิตกุรอกอบะตินมุมินาตินปล่อยทาสที่เป็นมุมิน2ถือศีลอดเสียมุชาฮรัยนิมุตตาบิไอนี่ถือศีลอดต่อเนื่องกันเป็นเวลา2 เดือนขาดไม่ได้3อิตอามุซิตีนะมิสกีนันออกอาหารหลักให้แก่คนฟะกิรมิสกีน60 คนแต่ละคนนั้นได้1 มุดทีนี้ปรากฏว่าขนาดนี้ยังหาไม่ได้ทำไงmaka jika lamah ia daripada sekaliannya ดังนั้นถ้าหากว่าเขานี่อ่อนแอไร้ความสามารถจากทั้งหมดทั้งมวล3ข้อนั้นหุกมออกตัวนี้จาวาบ jika tetaplah kafarah pada zimmahnya kafarah คือถ้าค่าปรับค่าไถ่ถอนtetaplah มันก็มั่นคงแล้วtetapเป็นที่มั่นคงแล้ว pada zimmahnya ในภารกิจติดค้างของเขาก็ติดตัวอยู่เช่นนั้นแหละจนกว่าจะมีความสามารถติดตัวอยู่งั้นแหละนะmaka ดังนั้น manakala kuasa ia kemudiannya เมื่อใดก็ตามที่อียอเขามีความสามารถkemudiannya ภายหลังไอ้ความละมอละมอหันนะภายหลังการที่ไม่มีความสามารถเขามีความสามารถเมื่อใดก็ตามที่เขามีความสามารถ atas sesuatu perkara yang tersebut นะเหนือข้อหนึ่งข้อใดนะประการหนึ่งประการใด sesuatu perkara ประการหนึ่งประการใด yang tersebut ซึ่งถูกกล่าวมาแล้วก็คือ3ข้อนั้นdi perbuatกันเดียวข้อนั้นก็ถูกนำมากระทำนี่จวาบนะข้อนั้นก็ถูกนำมากระทำฟาอินอาจซานิลจามีดังนั้นถ้าหากว่าเขาไร้ความสามารถจากทั้งหมดอิสตักรัตอัลกัฟฟาระตุฟีดิมมะติฮินะกัฟฟาระนั้นก็เป็นที่มั่นคงแล้วเป็นที่สถิตเสถียรอยู่แล้วนะในภาระผูกพันของเขาฟาอิดะกอดรบะดะซาลิกะอะลาخصلة من خصال الكفارة فعلها ดังนั้นเมื่อเขามีความสามารถในภายหลังบนข้อหนึ่งข้อใดจากบรรดาประการของการเสียกัฟฟาระห์ฟาอะละฮาเขาก็ทำมันก็เลือกทำนะแต่ว่าเขาจะมีบอกไว้นิดหนึ่งว่าวะลาวะจาดัรรกะบะตะบะดะชุรูอิฮิฟิศศอมิและถ้าหากว่าเขาไปพบว่ามีทาสหาซื้อทาสได้บาดาชูรูอิฮิฟิศซอมีภายหลังการที่เขาได้เริ่มทำการถือศีลอดไปแล้วพอหาทาสไม่ได้ก็ให้ถือศีลอด2 เดือนติดต่อกันปรากฏว่าช่วงที่กำลังถือศีลอดติดต่อกันนั้นปรากฏหาทาสได้มีราคาในการที่จะซื้อทาสนั้นพอด้วยนูดีบาลาหูอายารจิอาลิลอิดกีก็เป็นที่ส่งเสริมเป็นที่ชอบสำหรับเขาให้หวนกลับไปปล่อยทาสนั้น
แปลว่าเลิกบวชไปเอาตัวสำคัญกว่าก็คือปล่อยทาสนะวายาก็อูมาซอมาฮูนัฟลันไอสิ่งที่เขาได้บวชไปมันจะกี่วันก็ตามแต่ตกเป็นบวชสุนัตได้บุญไม่ใช่ฟาวได้บุญวะกะซาลิกะลากอดรอะลัศอมิบะดะชุรุอิฮิฟิลอิตอามในทำนองเดียวกันถ้าว่าเขามีความสามารถในการจะถือศีลอดได้ภายหลังจากเริ่มให้อาหารไปแล้วปรากฏว่าบวชไม่ไหวช่วงนั้นน่ะก็เลยออกอาหารให้แก่คนยากจนน่ะ60 คนคนละ1 จุปเปาะปรากฏว่ากำลังแจกนั่นแหละสาวว่ากำลังวังชามันมานะมันบวชไหวขึ้นมาเพราะบางทีมันก็ไอ้60 คนเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าจ่ายวันเดียวมันอาจจะจ่ายวันละ10 คน10 คน10 คนครบ60นะไม่ได้บอกว่าต้องกรรมเดียววาระเดียวให้ครบ60 คนแล้วในระหว่างช่วงนั้นแหละปรากฏว่าบวชได้เขาบอกกลับไปบวชเอาตัวนักกว่านะไอ้ตัวนักกว่าเนี่ยก็โดยทั่วไปว่างั้นเถอะถือเป็นหลักนะอาจจะต่ออีกหน่อยนึงก็ไม่ไหวแล้วตาจะปิดมันแย่วันนี้ทีนี้มันมีเรื่องเกิดไอ้คนเนี้ยเป็นใครอ่ะเป็นสุลต่านเป็นสุลต่านเนี่ยเราก็เป็นที่รู้อยู่แล้วสุลต่านนี่สตังค์เยอะนี่กษัตริย์เป็นเจ้าเมืองใหญ่ปรากฏว่าในขณะถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้นดันไปร่วมหลับนอนกับสนมไปร่วมหลับนอนกับสนมก็โดนโทษนะโดนโทษไอ้เขาบอกว่าเนี่ยตอนท้ายเนี่ยเขาก็จะบอกนะไอ้กัฟฟาเราะห์เนี่ยคือถ้าไปทำในวันหนึ่งไปทำวันนั้นน่ะไปทำเนี่ยเขานับ1กัฟฟาเราะห์นะถัดจากนั้นไป3 วันดันไปทำอีกเขานับอีก1กัฟฟาเราะห์นะถัดจากนั้นไป5 วันดันไปทำอีกยังไม่ออกบวชอดไม่ได้ดันไปทำโดนไป3 กระทงนะพี่น้องนะแต่ถ้าวันเดียววันนั้นเนี่ยที่โดน1กัฟฟาเราะห์แล้วเนี่ยดันไปเบิ้ลอีก5 เที่ยวเขาคิดแค่ครั้งเดียวอันนั้นก็ต้องเข้าใจเรื่องให้ดีเขาคิดแค่ครั้งเดียววันเดียวอ่ะเขาคิดคิดเป็น1 ครั้งวันเดียวท่านจะทำทั้งวันหรือว่าท่านจะทำ5 ครั้งทำ3 ครั้งมากกว่า1 ครั้งเขาคิดว่าครั้งเดียวคือ1กัฟฟาเราะห์เท่านั้นปรากฏว่าไงไปถามมุฟตีใหญ่ไปถามจุฬามุฟตีหรือจุฬาตอบว่าสำหรับท่านนะหลักในการเสียกัฟฟาเราะห์ที่บอกว่าให้ปล่อยทาสเนี่ยใช้ไม่ได้อันนี้มันเป็นเรื่องที่เขาจะดัดสันดานกันนะจริงๆก็คือตามหลักก็คือต้องปล่อยทาสแต่เขาจะดัดสันดานคนข้อที่3ใช้กับท่านไม่ได้ให้อาหารหลักแก่คนยากคนจน60 คนโอ้โหสบายมากสตังค์มันมีนะสุลต่านท่านเนี่ยต้องโดนข้อ2 กระทงเดียวไม่งั้นไม่จำต้องบวชติดต่อกัน2 เดือนเท่านั้นจะมาปล่อยทาสเนี่ยมันเยอะแยะทาสใช่เปล่าในราชสำนักก็มีอยู่แล้วปล่อยเลยไม่ต้องซื้อด้วยใช่ไหมสบายดิอย่างงี้มันก็ทำได้เรื่อยดิแน่งี้ทำได้เรื่อยดิเดือนรอมฎอนนะทุกปีเลยทำหัวกลางท้ายเลยพี่น้องรวมรับนอนเนี่ยกัฟฟาเราะห์จิบเขาบอกถ้าอย่างนี้ไม่ได้สถานภาพของท่านเนี่ยจะมาปล่อยทาสหรือว่าจะอะไรออกอาหารเนี่ยไม่ได้สำหรับท่านนั้นต้องโดนบวช2 เดือนติดต่อกันเท่านั้นเพื่อดัดสันดานใช่ไหมเนี่ยมันมีฟัตวาแบบนี้ว่ากันไปก็ฝากกับพี่น้องทุกท่านมีคำถามอะไรป่ะไม่มีนะไม่มีจ้ะว่าให้อาหาร60 คนเนี่ยมันซ้ำคน
ซ้ำมันก็ไม่ใช่60สิพอซ้ำเนี่ย60คนนี่คือ60คนถ้าเป็นอย่างงั้นถ้าซ้ำได้เนี่ยไม่ต้องไปหาหรอก60ก็ให้อีกหัวนี่ไปเลย60แต่มันไม่ใช่นี่ต้องกระจายไป60เข้าใจนะมีตรงอื่นไหมไม่มีวัลลอฮุอะอ์ละมุบิศวาบأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن عين لا تدمع ومن دعوة لا يستجاب لها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار فسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته